ดทำไมพี่น้องฝนตกคืนเดียวน้ำเต็มเฮือไฮเฮือหน้าอายาน้ำจนท่วมเถอะเอาเถอะเบิ่งดูนะคะดูอันนี้นาบานสาวผู้ไทยเลยเถอะไปแล้วงานน้ำท่วมเสียงกบเสียงเพียนจะดันวันไว้มันเอามากินแมงเมาก็เงินมันนะคะแมงเมาบินวันเลยฟ้าก็ครึ้มขนาดมืดตึ๊บเลยณตอนนี้คือเวลา9 โมงเลยจ้ะฟ้าครึ้มแห้งเสียงกบเสียงเพียนสาวแพร่ละภาพไปเบิ่งเมื่อกี้นี่ขี่รถผ่านแล้วเนาะน้ำโชมทางนี่ลักอึ่งอ่างนี่ลักมาจับอึ่งอ่างนี่จับเด้อึ่งอ่างกำลังอ้อพี่น้องป้องปายเห็นบ่นี่ไปหาเพื่อนมาจับกันเด้อนี่เสือเสียงอึ่งเสียงกบเสียงเขียดฉะนั้นวันไหวไล่จับมันก็นะเบิ่งได้แล้วเรือเกินมาแต่ก็เคยจับอึ่งได้แล้วเนี่ยนะเขินไม่เคยจับที่รักหนูจับอึ่งได้โอ้มาอย่างอื่นหนูจะเอามาต้มที่ราคาถูกอะไรมาใส่ให้หนูหน่อยแล้วถุงมาหน่อยเบิ้งพี่น้องเจ้ากระปูได้มันหัดไข่เต็มท้องมันนะลูกมันนะจริงเอ้ยโฟกัสสิปล่อยมันกันเด้อมันเต็มท้องเลยปล่อยมันไปฝนตกมากกันมองดูแนวกินนี่อึดแล้วจากบัตรที่นี่เสร็จสาวผู้ไทยจับอึ่งได้ละตัวหนึ่งกระปูผัดไข่ซ้ำแล้วเราไปตำเชื่อมาตองสุดอ่ะน่าเกินสาวผู้ไทยเลยจับกระปูได้เมื่อกี้นี่นะทุ่งไงทุ่งนาทั้งหมดเลยเนี่ยหาเลาะจับอึ่งกันเด้อแนะนำนะน้ำได้ตัวเดียวมันก็พี่พ่อต้มแล้วงานนี้เสอะโผผัดอีเสียงอึ้งอ่างฉะนั้นมันไหวขนาดเลยน้ำท่วมทางอย่างเงี้ยเต็มสระเลยอันหลังบ้านค่ะเฮิร์นจากผู้ไทยหลังบ้านกระทงนาเยอะอึ่งมาได้ตัวเดียวไม่พอต้มได้ยาน้ำท่วมโอ้น้ำตกลงอ่ะ
น้ำมีโฟกัสที่น้ำเตี้ยโอ้ว้ายหยุดเลยหยุดจินไอ้ไหลให้ในท้อเยอะทำไมมันดุจังเลยหมาบ้านหนูนี่หนำกินหนำอะไรว้าวน้ำโทมนี่ไงอันใหญ่น้ำโทมดพูดคือเด้อมาเด้อ จ้าได้อึ้งตัวนึงเลยแม่ โอ้ที่เอาโทรศัพท์อยู่กลางเดี๋ยวจะลุกกำลังลงไอ้ยามันนะว้ายป่านนั้นลำธารนะว้ายมักได้ว่าไงน้ำมันท่วมค่ะท่วมทางเลยทิมทำดินน้ำท่วมคักป่านไปเลยตกกันยังดื้อกว่าโอ้พี่น้องได้ตัวเดียวพี่พอต้มแล้วอึ่งพอเสอะงามแบบทีละแม่ลำธารซัดกระปูกับแม่ไข่ได้อึ่งก็ได้อึ่งตัวเดียวอุกเด้ไม่ได้ต้มแล้วงานนี้ว่าไงนะเลนเอามาลัดอีแหละหมาเนี่ยยางลบมือเฮินกลับบ้านหาอึ้งได้ตัวเดียวมันแรงจังว่ามันอ้อหลายเนาะเสียงกบเสียงอึ้งโอ้ยสนั่นมันไหวเลยคักพี่น้องอะถึงบ้านสาวไทยแล้วบ้านหลังน้อยๆของสาวไทยจนหอบอยู่เลยอ๋องามเลยงามถึงบ้านแล้ว
บายบายจึงต้องกันได้เสิร์ฟเบสหาปูหาป่าในงานนี้คักสาวผู้ไทยแหละบายบายค่ะ